ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุปอธิบายเนื้อหาในวันนี้นะทิ้งกระแสข่าวลือหรือเสียงวิจารณ์บนโซเชียลมีเดียไปก่อนเลยเพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเป็นกลางสุดๆถึงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของ Pi Network ลองคิดดูสิจากแค่โปรเจกต์ทดลองขุดเหรียญบนมือถือตอนนี้มันกำลังก้าวไปสู่ระบบนิเวศ Web3 ที่ทำงานได้แบบเต็มรูปแบบแล้วทีนี้ลองดูตัวเลขนี้กันก่อน60ล้านมันเป็นตัวเลขที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะเรากำลังพูดถึงผู้ใช้งานที่ลงทะเบียนกว่า60ล้านคนทั่วโลกแถมยังมีกลุ่ม Pioneers หรือผู้บุกเบิกที่ผ่านการยืนยันตัวตนแบบ KYC แล้วถึง 17.5 ล้านคนตัวเลขระดับนี้เนี่ยทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในชุมชนคริปโตที่ผ่านการยืนยันตัวตนที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วล่ะเอาล่ะเรามาดูแผนงานทั้งหมดนี้กันก่อนเราจะมาไล่เรียงกันตั้งแต่ยุคเครือข่ายแบบเปิดการอัปเกรด Smart Contract เจาะลึกระบบนิเวศ DApp เรื่องของอุปทานเหรียญกับการใช้งานจริงและปิดท้ายด้วยประเด็นด้านกฎระเบียบเพื่อทำความเข้าใจการเดินทางที่น่าทึ่งนี้จากยุคดึงดูดผู้ใช้งานไปสู่โครงสร้างทางเทคนิคและความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่รออยู่ข้างหน้ามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยยุคเครือข่ายแบบเปิดของ Pi มาดูกันว่าโปรเจกต์นี้เปลี่ยนผ่านจากแอปพลิเคชันบนมือถือแบบปิดไปสู่บล็อกเชนที่โต้ตอบกันได้อย่างเป็นรูปแบบได้ยังไงไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าการพัฒนาเครือข่ายกำลังถูกเร่งสปีดขึ้นแบบสุดๆเริ่มตั้งแต่การเปิด Open Network ตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ไล่ไปจนถึงงานแฮกเกอร์ทอนช่วงปลายปี และการอัปเกรด Mainnet เวอร์ชัน 23 ในเดือนมีนาคมปี 2026 จนไปถึงจุดสำคัญมากๆ อย่างเส้นตายของ Protocol 26 สำหรับโนดในเดือนสิงหาคม 2026 นั่นเอง แล้วรู้ไหมว่าเบื้องหลังไทม์ไลน์ที่วิ่งฉิวแบบนี้คืออะไรคำตอบคือนักพัฒนามากกว่า 2,100 คนจาก100 กว่าประเทศทั่วโลกเลยนะที่กระโดดเข้ามาร่วมแข่งขันในงานแฮกเกอร์ทอนเพื่อช่วยกันสร้างสรรค์ระบบนิเวศนี้ให้เกิดขึ้นจริงขยับมาที่ส่วนที่ 2 การอัปเกรด Smart Contract ลองมามุดดูห้องเครื่องทางเทคนิคกันหน่อยว่าแพลตฟอร์มนี้เขาสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์หรือ DApps ที่จะเอามาใช้งานจริงๆได้ยังไงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยก็คือการอัปเกรด Mainnet เวอร์ชัน 23 ในช่วง Pi Day ปี 2026 นี้แหละการอัปเกรดนี้เป็นการนำเอา Smart Contract ที่เขียนด้วยภาษา Rust เข้าสู่ระบบได้อย่างสมบูรณ์ผ่านสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Web Assembly พูดง่ายๆก็คือนักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชันที่ทรงพลังมากๆได้โดยที่คนใช้งานทั่วไปแบบพวกเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับความซับซ้อนของการเขียนโค้ดเลยแม้แต่น้อยและเจ้าระบบ Smart Contract เฉพาะทางเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ก้อนโค้ดลอยๆนะแต่มันคือการปลดล็อกการทำธุรกิจจริงๆเลยล่ะลองนึกภาพนามนะมันมีตั้งแต่การตัดเหรียญจ่ายค่าบริการแบบรายเดือนมีสัญญา Escrow ที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางคอยคุ้มครองการซื้อขายแบบ P2P ให้ปลอดภัยโดยไม่ต้องอาศัยความเชื่อใจส่วนตัวไปจนถึงพวกสัญญาที่เกี่ยวกับ NFT สำหรับเก็บของสะสมดิจิทัลหรือใช้เป็นบัตรผ่านต่างๆมันคือการใช้งานได้จริงล้วนๆเลยอีกอย่างที่เจ๋งสุดๆก็คือระบบนิเวศนี้มีการเปิดตัว Dev Exchange ซึ่งเป็นศูนย์ซื้อขายแบบกระจายศูนย์ของตัวเองด้วยนะโดยเขาใช้ระบบ Automated Market Maker หรือ AMM ที่อาศัยสูตรคณิตศาสตร์มากำหนดราคาสินทรัพย์เพื่อสร้างสภาพคล่องบนเครือข่ายได้เองเลยซึ่งแปลว่าพวกเขาเป็นอิสระไม่ต้องไปง้อพึ่งพาแพลตฟอร์มแบบรวมศูนย์จากภายนอกเลยล่ะเอาละมาถึงส่วนที่ 3 เจาะลึกระบบนิเวศ DApp การมีแค่เครื่องมือทางเทคนิคมันก็เรื่องหนึ่งนะแต่การได้เห็นว่านักพัฒนาเอาเครื่องมือพวกนั้นไปสร้างอะไรออกมาจริงๆบ้างอันนี้แหละจะทำให้เราเห็นวิสัยทัศน์ของเครือข่ายนี้ได้ชัดเจนที่สุดเชื่อไหมว่าด้วยความทุ่มเทแบบสุดๆของเหล่านักพัฒนาตอนนี้มีแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์หรือ dApps มากกว่า150ตัวเปิดให้ใช้งานอย่างเป็นทางการบน Mainnet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะข้อมูลตรงนี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปสู่การใช้งานที่จับต้องได้ในโลกความจริงเลยล่ะลองดูตัวอย่างสิเราสามารถจองตั๋วเครื่องบินหรือจองโรงแรมด้วยเหรียญพายผ่านพิทูโกได้ช้อปปิ้งออนไลน์บนแพลตฟอร์ม e-commerce อย่าง Daibiamall หรือถ้าอยากจ้างงานฟรีแลนซ์ข้ามโลกก็ใช้ Workforce Pool ได้เลยแม้แต่เรื่องซัพพอร์ตเครือข่ายอย่าง PiCare ก็มีพร้อมมันกลายเป็นระบบที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันไปแล้วทีนี้เข้าสู่ส่วนที่ 4 อุปทานของเหรียญเทียบกับการใช้งานจริงเรามาดูความท้าทายทางเศรษฐกิจก้อนใหญ่ที่กำลังยืนจ้องมองการขยายตัวอย่างรวดเร็วของบรรดาแอปพลิเคชันเหล่านี้กันบ้างลองดูสัดส่วนตรงนี้นะจากอุปทานหรือจำนวนเหรียญพายสูงสุดทั้งหมดที่100,000 ล้านเหรียญเนี่ยตอนนี้มีแค่ประมาณ 9.7 พันล้านเหรียญเท่านั้นที่กำลังหมุนเวียนอยู่หมายความว่ายังไงหมายความว่ามันมีอุปทานอีกกว่า 90,000 ล้านเหรียญที่ถูกล็อกไว้และมันจะต้องทยอยปลดล็อกออกมาสู่ตลาดเมื่อเวลาผ่านไปอย่างแน่นอนซึ่งนี่ถือเป็นอุปทานส่วนเกินที่มหาศาลมากๆและนี่แหละคือจุดที่มีความตึงเครียดที่สุดของระบบ
มันคือภาพสะท้อนความขัดแย้งอย่างชัดเจนเลย ระหว่างฝั่งคนที่กอดเหรียญไว้แน่นๆ เพื่อเก็งกำไร รอลุ้นให้เข้ากระดานเทรด แล้วราคาพุ่งปรี๊ดไปปะทะกับอีกฝั่งที่มุ่งสร้างความต้องการที่แท้จริงแบบออร์แกนิก ผ่านการใช้จ่ายซื้อของจ้างฟรีแลนซ์หรือการใช้งาน D App ในท้องถิ่นจริงๆ ดังนั้นเพื่อที่จะเอาชนะแรงกดดันจากกองทัพเหรียญมหาศาลที่จะถูกปล่อยออกมาเครือข่ายนี้จะพึ่งพาแค่กระแสโซเชียลไม่ได้อีกต่อไปแล้วสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดในปี 2026 เลยก็คือตัวชี้วัดความเติบโตที่ยั่งยืนอย่างเช่นปริมาณธุรกรรมบนเครือข่ายจากการใช้แดบจริงๆมันเยอะไหมสภาพคล่องใน DEX Exchange เป็นยังไงแล้วบรรดาร้านค้าหรือธุรกิจในโลกความจริงเนี่ยหันมาเปิดรับชำระเงินด้วย POI มากน้อยแค่ไหนเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายส่วนที่ 5 ความเป็นจริงด้านกฎระเบียบเรามาดูกันว่ากรอบกฎหมายจากภายนอกโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวในสหรัฐอเมริกาอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศระดับโลกนี้ได้ยังไงบ้างตอนนี้มันมีร่างกฎหมายที่ชื่อว่า The U.S. Digital Asset Market Clarity Act ที่กำลังรอการพิจารณาอยู่ร่างกฎหมายเนี้ยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความชัดเจนเลยว่าสกุลเงินดิจิทัลแบบไหนจะถือเป็นหลักทรัพย์และแบบไหนจะนับเป็นสินค้าโภคภัณฑ์แต่ประเด็นสำคัญที่เราต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือกฎหมายนี้ยังไม่ได้ผ่านการอนุมัติบังคับใช้นะหลังจากช่วงปิดสมัยประชุมเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2026 ที่ผ่านมาเรื่องนี้สำคัญมากเราต้องแยกแยะให้ออกอย่างเป็นกลางระหว่างความเป็นจริงกับข่าวลือสิ่งที่กฎระเบียบทำได้จริงๆคือการสร้างกรอบการทำงานที่คาดเดาได้ทางกฎหมายให้กับเหล่านักพัฒนาและโปรเจกต์ต่างๆซึ่งมันคนละเรื่องเลยกับข่าวลือโคมลอยตามโซเชียลมีเดียที่ชอบเอาไปมโนผิดๆว่าสิ่งนี้จะเป็นตัวการันตีให้เหรียญถูกลิสต์บนกระดานเทรดใหญ่ๆและสร้างความมั่งคั่งให้แบบชั่วพริบตาประเด็นใจความสำคัญถูกสรุปไว้อย่างยอดเยี่ยมในแนวคิดนี้เลยนะกฎระเบียบเนี่ยมันแค่สร้างกรอบการทำงานเทคโนโลยีก็สร้างแค่โครงสร้างพื้นฐานแต่มูลค่าและความสำเร็จที่แท้จริงของระบบนิเวศมันถูกสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งโดยนักพัฒนาที่สร้างแอปธุรกิจที่นำไปใช้งานและผู้ใช้งานที่สร้างความต้องการจริงๆขึ้นมาต่างหากและท้ายที่สุดนี้มีคำถามที่เป็นเหมือนบททดสอบขั้นสุดยอดสำหรับ Pi Network ทิ้งท้ายไว้ให้พวกเราได้ลองกลับไปคิดตามกันดูการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของ Smart Contract และ D App ทั้งหมดนี้มันจะสามารถเติบโตและสร้างความต้องการได้รวดเร็วพอที่จะไปดูดซับอุปทานของเหรียญจำนวนมหาศาลที่กำลังจ่อคิวรอปลดล็อกได้หรือไม่นี่แหละคือบททดสอบที่จะเป็นตัวตัดสินอนาคตที่แท้จริงของเครือข่ายนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วยหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PiBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ